อ่าลุงเหลียวครับลุงเหลียวนมเอาผ้าคลุมฉากก่อนมีลงเม็ดมาแล้วค่อยๆไปเอ่อศิลปินข้างหลังครับดูเหล็กข้างหลังด้วยระวังข้างหลังเพราะใบมันดึงเหล็กก็จะมาอย่างมาถ่ายเลยเออมาไว้พวกนี้มาไว้ดีเลย